สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจากมารินีชาแนลนะคะวันนี้นุ้ยจะมารีวิวน้ำหอมเปรียบเทียบตระกูล Dior Sauvage ค่ะถ้าเพื่อนๆเป็นคนรักน้ำหอมอย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe ข้างล่างนะคะจะได้ไม่พลาดการรีวิวน้ำหอมครั้งต่อไปของนุ้ยค่ะกลิ่น Dior Sauvage Parfum นะคะออกมาล่าสุดเลยนุ้ยเพิ่งรีวิวไปนะคะแต่ว่าวันนี้นุ้ยจะมาเปรียบเทียบตรงนี้นุ้ยฉีด Parfum เอาไว้แล้วเดี๋ยวนุ้ยจะฉีดรุ่น EDP เอาไว้ตรงนี้นะคะใกล้ๆกันและจะฉีดตัวแรกปี 2015 ก็คือตัว Eau de Toilette เอาไว้ตรงนี้นะคะรุ่น EDP นี่ออกมาเมื่อปีที่แล้วความแตกต่างเนี่ยนึกว่าชัดเจนที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นช่วงประมาณ Top Note แล้วก็ Middle Note นี่ชัดเจนมากEDP อันนี้ EDP นะคะกลิ่นเปิดนะคะตัว EDT เนี่ยเขาจะมีความสดใสมากกว่าค่อนข้างชัดเจนคือทุกรุ่นเนี่ยกลิ่นเปิดจะมีเบอร์กามอตมะกรูดเหมือนกันหมดเลยแต่ว่ามีการเพิ่มอะไรหรือว่าลดอะไรที่แตกต่างกันไปรุ่น EDT เนี่ยเขาจะมีพริกไทยดำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดมแล้วรู้สึกว่ามันไบรท์มันสดใสกว่าค่ะ EDP เนี่ยมีแต่เบอร์กามอตเลยส่วนรุ่น Parfum เนี่ยเขาจะเพิ่ม Spicy Mandarin มาแต่ว่าตัว EDP อ่ะก็ยังเปิดมาสดใสมากกว่ารุ่น Perfume ค่ะคือรุ่น Perfume ความแตกต่างคือจะไม่มี Ambroxan นะคะในขณะที่รุ่น EDT และ EDP จะมี Ambroxan ซึ่งมันเป็นกลิ่นโดยเฉพาะที่ทำให้กลิ่นนี้ถ้าคนไม่ชอบก็จะรู้สึกว่ามันแสบจมูกแล้วก็ปลอมมันคงปลอมอะค่ะแต่ว่าเป็นปลอมแบบที่หนูชอบซึ่งในรุ่น Perfume เนี่ยมันไม่มีนะคะแล้วตัวรุ่น Perfume เนี่ยคือแม้กระทั่งกลิ่นเปิดเขาก็จะดูทึบกว่าหน่อยนึงถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่เขาดูสดใสมากที่สุดแต่นุ้ยจะบอกว่าพอดมผ่านๆนะคะรุ่น EDT กับ EDP เนี่ยกลิ่นเปิดเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยในขณะที่รุ่นParfum เนี่ยอาจจะแตกพวกมานิดนึงเพราะว่าไม่มี Ambroxan นะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าไบรท์น้อยกว่ามานิดนึงแต่ถ้าดมผ่านและไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้เนี่ยนึกว่าก็อาจจะไม่รู้แล้วก็อาจจะไม่ได้สังเกตถึงความแตกต่างมากมายนะคะแต่สำหรับตัวนุ้ยแบบก็คือนุ้ยดม Sauvage มาค่อนข้างบ่อยนุ้ยก็บอกได้ทันทีว่ามันแตกต่างมันมีความไบรท์น้อยกว่าแต่รู้ว่าเขาแบบเป็นญาติกันอาจจะตัว Parfum เนี่ยเป็นเหมือนพ่อค่ะ EDP เป็นเหมือนพี่ชาย EDT เป็นเหมือนน้องชายประมาณนั้นความแตกต่างระหว่างรุ่นParfum กับ EDP เนี่ยก็คือรุ่น EDP เขาใส่พวก Star Anise ก็คือดอกโป๊ยกั๊กอะไรเข้าไปเนี่ยมันจะมีความเป็นเครื่องเทศมากกว่าหน่อยนึงในขณะที่ตัว Parfum เนี่ยมันจะออกแนวไม้มากกว่านะคะนิดหนึ่งส่วนเรื่องความหวานแน่นอนนะคะรุ่น EDT เนี่ยหวานมากที่สุดค่ะความหวานของรุ่น EDP กับรุ่น Parfum เนี่ยค่อนข้างพอๆกันเลยนะคะไม่ได้หวานมากเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ชอบหวานมากนึกว่าอาจจะชอบ EDP แล้วก็ตัว Parfum ค่ะเวลาผ่านไปนะคะสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยกลิ่นรวมๆตัวรุ่น EDT จะมีความเป็นมะกรูดที่ชัดเจนมากกว่ารุ่นอื่นๆก็คือมีความสดใสมากกว่ากลิ่น Ambroxan เนี่ยจะชัดกว่ารุ่นอื่นๆลองมาก็คงเป็นรุ่น EDP ค่ะตัว Parfum เขาไม่มี Ambroxan แต่ว่าส่วนผสมของเขาอะมันทำให้มีความคล้ายเหมือนกับว่ามี Ambroxan หน่อยๆแต่เป็น Ambroxan ที่นวลละมุนแล้วก็ดมง่ายขึ้นสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่น Ambroxan นะคะคือเขาไม่มีนะคะแต่ว่ากลิ่นออกในคล้ายๆทำนองนั้นนะคะโดยรวมถ้าให้นุ้ยนิยามกลิ่น EDT อ่ะมันเหมือนกับมะกรูดมีไม้มีเครื่องเทศอยู่มีมิติแบบนั้นส่วน EDP อ่ะจะเป็นประมาณมะกรูดกับเครื่องเทศที่ชัดเจนนะคะและตัว Parfum จะออกมาเป็นในแนวมะกรูดกับไม้ที่ชัดเจนตรงนี้รู้สึกว่าคือ3อันนี้มันคล้ายกันมากๆถ้าเกิดใครไม่ชอบความฉุนของ Ambroxan ก็ให้ไปใช้ตัว Parfum อะค่ะแต่พอเวลาผ่านไปสักประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยรุ่น EDT และ EDP กลิ่นแทบจะเหมือนกันเลยค่ะคือต่างกันน้อยมากๆและจริงๆแล้วตัว Parfum เนี่ยก็เริ่มกลิ่นคล้ายเข้ามาเรื่อยๆจากผ่านไป15นาทีจนกระทั่งประมาณ2ชั่วโมงนะคะกลิ่นรุ่น Parfum และ Eau de Parfum เนี่ยใกล้เคียงกันค่อนข้างมากค่ะอาจจะแยกไม่ออก
รวมทั้งตัว EDT จริงๆแล้วก็ใกล้เหมือนกันแต่ว่าเขาจะมีความ bright โดดเด่นออกมามากกว่าค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Eau de Parfum กับตัว Parfum เนี่ยใกล้กันมากกว่าแต่ว่าพอหลังจากผ่านไปสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงคราวนี้เริ่มไม่ค่อยคล้ายกันมากเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าตัว Parfum เนี่ยจะมีความเป็นทองคาบีนขึ้นมามากกว่าเลยทำให้ขาดมิติของความที่เป็นไม้แล้วก็กลิ่นที่คล้ายๆแอมบร็อกแซนลดลงนะคะแต่กลับกลายเป็นว่าตัว Eau de Parfum กับ Eau de Toilette เนี่ยคล้ายกันมากจนแทบแยกไม่ออกเลยค่ะรุ่น Parfum ค่ะเขาจะมีความละมุนนุ่มกว่าทั้ง EDP และ EDP เนื่องจากว่าเขาไม่มีแอมบร็อกซานนะคะส่วนรุ่น EDP ก็จะมีความละมุนกว่ารุ่น EDT นิดหน่อยค่ะใน3ชั่วโมงแรกค่ะรุ่น Parfum เนี่ยกลิ่นเขาจะชัดกว่าทั้ง EDP และ EDT ค่ะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปหลังจาก3ชั่วโมงกลิ่น EDP และ EDT เนี่ยนึกว่าจะชัดกว่ารุ่น Parfum ค่ะคือกลิ่นของรุ่น Parfum เนี่ยจะดรอปลงแต่ว่าจะชัดอยู่ในระดับกลางๆที่น้อยกว่าทั้ง2ตัวนี้ไปเรื่อยๆค่ะถ้าเพื่อนๆฉีดรุ่น Parfum นะคะลงบนเสื้อกลิ่นจะชัดมากและติดอย่างนั้นนะอยู่ได้ประมาณอย่างน้อยว่านุ้ยคิดว่า2วันเลยค่ะรุ่น Parfum เนี่ยเขามีทองคาบีนซึ่งจะค่อยๆหวานเพิ่มขึ้นคือช่วงแรกเนี่ยไม่ค่อยหวานแต่ช่วงหลังๆเนี่ยมันจะค่อยๆหวานเพิ่มขึ้นและความที่เป็นทองคาบีนเนี่ยค่อนข้างกลบกลิ่นอย่างอื่นไปเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะกลิ่นสกินเซนต์ตรงกลิ่นสกินเซนต์นะรู้สึกว่าตัว Parfum มีความแตกต่างระหว่างตัว EDP กับ EDT พอสมควรคือส่วนตัวนุ้ยชอบกลิ่นแอมบร็อกไซน์ใน Dior Sauvage ค่ะรู้สึกว่ามันเพิ่มความสดใสและเพิ่มมิติให้กับกลิ่นนี้บวกกับเสน่ห์ด้วยนะคะแต่พอมาถึงสกินเซนต์ของตัว Parfum เนี่ยซึ่งมันเหมือนกับว่าเป็นกลิ่นทองคาบีนนำมากกว่าแล้วก็เลยทำให้กลิ่นตัว Parfum เนี่ยรู้สึกว่ามันขาดมิติของความน่าสนใจไปอะค่ะมันเหมือนเป็นทองคาบีนแล้วก็มีไม้มะกรูดเบาๆในขณะที่สกินเซนต์ของตัว EDP และ EDT มันจะมีทั้งแอมบร็อกซานมะกรูดมีไม้มีเครื่องเทศเลยทำให้รู้สึกว่าเป็นสกินเซนต์ที่ดูมีมิติมากกว่าค่ะการฟุ้งกระจายนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง3ตัวค่อนข้างพอๆกันเลยค่ะอยู่ได้ประมาณ2-3 ชั่วโมงกันค่ะแต่ว่าเรื่องของความชัดเจนของกลิ่นตั้งแต่ช่วงแรก EDT เนี่ยจะชัดเจนอาจจะแหลมนิดนึงนะคะแล้วก็เวลาฟุ้งก็คือจะฟุ้งแรงกว่าชาวบ้านเขาลองมาก็เป็น EDP แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นตัว Parfum อะค่ะแต่พอเป็นสกินเซนต์แล้วเนี่ยกลิ่นสกินเซนต์ที่ชัดๆนะคะชัดที่สุดในตัวนุ้ยนะก็เป็นตัว Eau de Parfum ค่ะตัว Parfum เนี่ยกลิ่นยังไม่ชัดเท่าตัวEau de Parfum เมื่อเป็นสกินเซนต์ค่ะหรือแม้กระทั่งตอน Eau de Toilette รู้สึกว่ากลิ่น Eau de Toilette ก็ยังชัดกว่าตัว Parfum ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือใน3ตัวเนี้ยตัวที่นุ้ยชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือตัว Eau de Toilette เพราะว่าอย่างที่บอกว่านุ้ยชอบกลิ่นแอมบร็อกซานใน Dior Sauvage ซึ่งรู้สึกว่าเป็นแอมบร็อกซานที่ไม่ฉุนสำหรับนุ้ยนะแหลมกำลังดีไม่ได้แหลมเยอะเกินเหตุอะไรเงี้ยนุ้ยก็เลยชอบลองลงมาก็เป็นตัว EDP ค่ะและตัวสุดท้ายที่นุ้ยชอบก็คือตัว Parfum ค่ะสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัว EDT แหลมไปนะนุ้ยอยากให้ไปลองตัว EDP ค่ะเพราะนุ้ยรู้สึกว่าแอมบร็อกซานใน EDP ไม่ได้แหลมมากเบาลงมาอีกระดับหนึ่งแล้วค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นแอมบร็อกซานเลยนะคะก็ไปลองตัว Parfum ได้ค่ะสำหรับ3ตัวนี้นะคะถ้าเกิดอยากจะไปเที่ยวคลับบิ้งเนี่ยนุ้ยก็แนะนำให้ใช้ตัว EDT ค่ะหรือว่า EDP ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดในออฟฟิศที่เซฟที่สุดก็น่าจะเป็นตัว Parfum ค่ะเพราะว่ากลิ่นดูสุภาพที่สุดจริงทั้ง3ตัวนี้ทั้ง EDT และ EP ถ้าฉีดเบามือนึกว่าจริงๆก็ยังเป็นกลิ่นที่สุภาพค่ะแต่ต้องเบามือนะแต่ว่าถ้าจะให้เซฟสุดก็คงเป็นตัว Parfum ค่ะคือถามว่ากลิ่น Eau de Parfum เนี่ยดูหรูหราไหมคือนุ้ยฉีดแล้วนุ้ยไม่ได้รู้สึกถึงความหรูหรานะนุ้ยรู้สึกถึงเป็นผู้ชายที่
สุขุมออกแนวเท่ๆนิดนึงแต่ว่าตัว EDT และ EDP จะออกแนวแบบเหมือนเป็นผู้ชายขี้เล่นผสมเข้าไปด้วยค่ะเป็นเท่ผสมขี้เล่นถ้าตัว EDT ก็ยิ่งขี้เล่นแล้วก็ดูเด็กลงไปอีกอะค่ะตัว Perfume เนี่ยจะดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึงเหมาะกับวัยทำงานนะคะส่วนตัว EDT และ EDP เนี่ยเหมาะตั้งแต่วัยมหาลัยเป็นต้นไปเลยค่ะเรื่องราคานะคะนุ้ยเปรียบเทียบขนาดที่ทุกรุ่นมีแล้วกันนะ60 ml EDT 77 เหรียญ EDP 95 เหรียญและ Parfum 120 เหรียญค่ะ100 ml EDT 95 เหรียญ EDP 120 เหรียญ Parfum 150 เหรียญค่ะส่วนตัวเนี่ยนุ้ยไม่ค่อยแนะนำรุ่น Parfum เท่าไหร่ค่ะเพราะว่านุ้ยไม่ค่อยประทับใจคือถ้าให้เลือกเนี่ยนุ้ยคงเลือกไม่ EDP ก็ EDT ค่ะราคาถูกกว่าด้วยแล้วนุ้ยรู้สึกว่าหอมกว่าแล้วก็คือนุ้ยชอบ Ambroxan นะคะย้ำอีกทีเพราะฉะนั้นนุ้ยรู้สึกว่าตัว Ambroxan ใน Dior Sauvage นี่แหละคือตัวที่ทำให้ Dior Sauvage เป็น Dior Sauvage ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะคลิปหน้านุ้ยจะมารีวิวอะไรอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย